สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดน้ำพลาสติกนะครับเป็นขวดพลาสติกเหลือใช้ที่เราดื่มกินกันแล้วนะครับส่วนมากก็จะนำมาทิ้งขยะกันเป็นภาระของโลกเรานะครับเป็นขยะพลาสติกที่มันล้นจริงๆครับเป็นปริมาณเยอะจริงๆก็คือนำกลับมาใช้งานกันครับเป็นขวดขนาด600 มิลลิลิตรครับโอเคครับตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกขวดเหลือใช้ครับผม